ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมุ่นบาวอีสานภาคกินครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมากินนี่เลยครับผมส้มตำเอ็นปลาหมึกครับพี่น้องครับบอหลายอย่างห้างพี่น้องไปกินกันเลยครับผมสดน้ำกันสักบาทสุดยอดเลยครับหอยแครงกับตัวน้อยๆพี่น้องมันใหญ่เผ็ดครับพี่น้องเผ็ดจัดจ้านครับคืออยากกินสมกินเสียวยังมื้อแรกครับผมจัดเลยโอ้สวงเลยพี่น้อง
กินส้มตำต้องคอยบ่เท่า ได้จ้ะ มันเยอะครับพี่น้องมันจะแสบน้ำกันนะครับ สักคำเลยค่ะ อืม คำแสบปะ แสบครับกินจนเหงื่อออก อันนั้นนะ เกิดสะใจครับ สองวัดเลย เป็นวัดนี่ต้องกินอันนี้นะพี่น้องสมตำเผ็ดๆสวงคักบางมุงเขากรึบๆอยู่นะ กรอบ กรอบ ตอนนี้กรอบ ๆเนื้อบักม่วงคือบักม่วงครับสีมัน แย่งกันกินกันแสบเนี่ยง่ายเลยนางกินคนเดียวมาปันไหนใครเคยซื้อแต่มาคงมาแล้วมันนางกินคนเดียวบ่แสบให้อยากกันกินได้พี่น้องลองเบิ่งอยากกันกินนี่แสบครับ นี่น่าเลยคือหนอนอยู่บ้านนะจำทรงจำ นั่งสู้กันนะคะ นั่งคุ้มกันแซ่บคักคืออยู่บ้าน แต่มาคงต้มมาหอยแม่นครับ เอาไปครับ หอยเชอรี่หอยหน้าเอามาต้มกินกับแต่มาคงยังมันเพียงบายๆเนี่ยโอ้แม่นแท้ คือช่วงนี้เกี่ยวเขามันบ่เลิกขึ้นจะเกี่ยวเขาเลย หาบะฮุงหาบะหอยมาตำบะฮุงกินเด็กหมดเกลี้ยง ตำบักหุ่งเนี่ยสมัยเกี่ยวเขาจ้างสมัยตะกี้พี่น้องอยู่บ้านไปงานใดมีงานน่ะขาดบ่ได้ เรามีรับจ้างเลยครับจ้างเกี่ยวเขา รับ เนาะ จ้างเกี่ยวเขาตะกี้ มือเที่ยงมาตรงนี้เลยตำบะฮุง เอาลาพี่ลาน้องให้แน่ เอาสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮากับสภาพพี่น้องมากินตำบะฮุงเรียงก่อนเอ็นเมิกบ่ ครับผม ก็เมิดแล้วพี่น้องเอามากินโซ่พี่น้องเบิ่งสมิดอ่ะแถวก็มีอันกับสีแดงได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนสำหรับมื้อนี้กะ ลาพี่น้องนะโปรด เอา ติด ไว้ ต่อ เจอ กัน กันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ